เราจะจับได้เลยครับไม่ต้องกลัวเพื่อนต้องไปเช็ดออกต้องเข้าป่าครับมะพร้าวใช้มาจากน้ำมันมะต้องโกมีประมาณ12ด้าวเย็นเดี๋ยวที่โค้ชทำล่าสุดยังไม่ได้บรรจุสร้างมาร้อยมาผมได้วันนี้โค้ชใต้กับหัวครับเป็นเทโบว่าเป็นเค้กนิดขอเรียนนะครับราดเองนะครับมือใหม่และตัวนะครับพี่บอลครับเป็นครับนะได้ครับเอโอเอาละครับสำหรับนัดที่1นะ4-1นี้ก็วันนี้ก็คุยแล้วไอ้นี่จอดพี่บูนเป็นยาใบขับเฮ้ยไปอีเคไปจากที่ไหนข้าวมุยแล้วที่ไหนตู้ถ่ายรูปกินเลยของเล่นสดกินเลย